Sinwar, Deif, and Haniya not only planned and instigated the crimes committed on the 7th of October 2023 in our submission, they also acknowledged their responsibility through their own words and by their actions.หลังจากที่นายคาริม ข่านหัวหน้าอัยการศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ขอหมายจับนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลและนายยูอัฟ กัตแลนด์รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลรวมถึง3ผู้นำอาวุโสกลุ่มฮามาสได้แก่ยะยา ซินวาร์โมฮัมเหม็ด เดอีฟและอิสมาอิล ฮานิเยในข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติทั้งในฉนวนกาซาและอิสราเอลเนทันยาฮูได้ออกมาประณามคำขอของข่านว่าเป็นการแสดงความไม่พอใจทางการเมืองซึ่งจะไม่หยุดยั้งอิสราเอลจากการทำสงครามกับกลุ่มฮามาสและกำลังราดน้ำมันเพื่อจุดไฟแห่งการต่อต้านยิวที่กำลังลุกลามไปทั่วโลกส่วนนายอิสราเอลแคชรัฐมนตรีต่างประเทศระบุว่าการยกเนทันยาฮูและกัตแลนด์มาเปรียบเทียบคู่กับกลุ่มฮามาสที่ดุร้ายเหมือนนาซีเป็นความอับอายทางประวัติศาสตร์ที่จะถูกจดจำตลอดไปขณะที่นายยาริฟ เลวินรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมประนามการเคลื่อนไหวดังกล่าวว่าเป็นหนึ่งในความอับอายทางศีลธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์และเสนอแนะว่าความพยายามที่จะปฏิเสธรัฐอิสราเอลถึงสิทธิในการป้องกันตนเองเป็นการแสดงออกของการต่อต้านชาวยิวยุคใหม่และความเกลียดชังชาวยิวไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตามด้านซามี อาบูซารีเจ้าหน้าที่อาวุโสของกลุ่มฮามาสกล่าวว่า ICC กำลังถือว่าเหยื่อเท่ากับผู้ประหารชีวิตและการตัดสินใจนี้จะสนับสนุนอิสราเอลให้ดำเนินสงครามทำลายล้างในฉนวนกาซาต่อไปพร้อมกับเรียกร้องให้ยกเลิกคำขอหมายจับผู้นำของตนสำหรับความเคลื่อนไหวของสหรัฐประธานาธิบดีโจไบเดนเขียนในแถลงการณ์ระบุว่าการขอหมายจับผู้นำอิสราเอลนั้นถือเป็นเรื่องอุกอาจและไม่ว่าอัยการคนนี้จะสื่อถึงอะไรก็ตามไม่มีความเท่าเทียมกันระหว่างอิสราเอลและฮามาสเราจะยืนหยัดเคียงข้างอิสราเอลเสมอในการต่อต้านภัยคุกคามต่อความมั่นคงของตนนอกจากนี้ในขณะที่เขาเป็นเจ้าภาพจัดงานเดือนแห่งมรดกชาวอเมริกันเชื้อสายยิวที่ทำเนียบขาวไบเดนยังกล่าวประนาม ICC อีกครั้งและยืนยันว่าการกระทำของอิสราเอลในฉนวนกาซาไม่ถือเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทีนี้ไบเดนได้เผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ประท้วงโปรปาเลสไตน์ระหว่างเดินสายทำกิจกรรมต่างๆทั่วสหรัฐโดยพวกเขาตั้งฉายาว่าโจฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนื่องจากมองว่าไบเดนสนับสนุนอิสราเอลแบบไม่ลืมหูลืมตาไบเดนกล่าวย้ำความเชื่อของเขาที่ว่าอิสราเอลคือเหยื่อจากปฏิบัติการโจมตีของกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วซึ่งทำให้มีผู้บริสุทธิ์ถูกสังหารไปพันกว่าคนและมีชาวอิสราเอลรวมถึงชาวต่างชาติอีกกว่า250คนถูกจับเป็นตัวประกันไบเดนยืนยันว่าการสนับสนุนที่สหรัฐมีต่อความมั่นคงปลอดภัยของอิสราเอลนั้นแข็งแกร่งประดุจเหล็กเรายืนหยัดเคียงข้างอิสราเอลเพื่อที่จะกำจัดยะยา ซินวาร์ผู้นำฮามาสและพวกมือสังหารที่เหลือทั้งหมดของฮามาสเราต้องการให้ฮามาสพ่ายแพ้และเรากำลังทำงานร่วมกับอิสราเอลเพื่อให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นการเจรจาระหว่างอิสราเอลและฮามาสเพื่อขอปลดปล่อยตัวประกันที่เจ็บป่วยและอายุมากหรือบาดเจ็บแทบจะไม่มีความคืบหน้าแต่ไบเดนยืนยันว่าสหรัฐไม่ยอมถอยไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตามจะช่วยเหลือคนเหล่านี้พาพวกเขากลับบ้านให้ได้ส่วนแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศกล่าวว่าสหรัฐปฏิเสธความพยายามอันน่าละอายที่จะเปรียบเทียบอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นองค์กรก่อการร้ายที่โหดเหี้ยมที่ก่อเหตุสังหารหมู่ชาวยิวที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และ ICC ไม่มีเขตอำนาจศาลในเรื่องนี้และทิ้งท้ายว่าการประกาศดังกล่าวอาจจะส่งผลต่อความพยายามในการหยุดยิงปล่อยตัวประกันและให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาทีนี้ ICC ได้ออกหมายจับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินของรัสเซียเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วด้วยฐานก่ออาชญากรรมสงครามในสงครามยูเครนแต่การที่ดำเนินการในวันจันทร์นี้เป็นครั้งแรกที่ ICC พยายามแทรกแซงความขัดแย้งในตะวันออกกลาง
การแลนรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลประกาศว่าอิสราเอลจะขยายปฏิบัติการทางทหารในเมืองราฟาต่อไปแม้ว่าตัวเขาจะอยู่ในรายชื่อที่หัวหน้าอัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศขออนุมัติออกหมายจับในข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามนายคาริม ข่านหัวหน้าอัยการของ ICC กล่าวว่าเขาเชื่อว่าเนทันยาฮูและนายยูอัฟ กัตแลนรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลถูกตั้งคดีในหลายข้อหาทั้งการจงใจทำให้ประชาชนขาดแคลนอาหารเพื่อประโยชน์ในการทำสงครามการฆ่าคนโดยเจตนาและข้อหาทำลายล้างขณะเดียวกันข้อหาของยายาซิวาผู้นำของกลุ่มฮามาสคือทำลายล้างข่มขืนและพฤติกรรมความรุนแรงทางเพศอื่นๆและจับตัวประกันกรณีที่กลุ่มติดอาวุธดังกล่าวโจมตีชาวอิสราเอลเพื่อปฏิบัติตามนโยบายขององค์กรอย่างไรก็ดีข้อเสนอของข่านยังคงต้องผ่านการอนุมัติจากคณะตุลาการของ ICC ซึ่งทำการประชุมพิจารณาว่าจะรับคำเสนอของข่านหรือไม่ซึ่งอาจใช้เวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนหากคำร้องขอออกหมายจับได้รับการอนุมัติหมายความว่าประเทศสมาชิกศาลอาญาระหว่างประเทศทั้ง124ชาติต้องจับกลุ่มผู้ถูกออกหมายเหล่านี้หากเดินทางไปประเทศนั้นๆอย่างไรก็ตามศาลดังกล่าวไม่มีกลไกบังคับใช้หมายจับเป็นของตัวเองดังนั้นการจับกุมจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับการพิจารณาตัดสินใจของชาติสมาชิกนั้นๆมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ